รักต่างพรมแดนเรื่องราวของทหารไทยชื่อมาวินอายุ 25 ปีสูง 180 น้ำหนักสมส่วนผิวขาว ผมสั้น คิ้วเข้ม มีหนวดเคราใส่ชุดทหารลายพรางสีเขียวเข้มและทหารกัมพูชาชื่อหมอกดงชายสูงใหญ่อายุ 27 ปีสูง 185 น้ำหนักสมส่วนผิวดำเข้มผมสั้นคิ้วดกดำมีหนวดเคราใส่ชุดทหารลายพรางสีเขียวสลับกับสีเทาเข้มระหว่างสองประเทศในฐานะผู้พิทักษ์ดินแดนแต่ทั้งสองคนไม่ใช่ศัตรูแต่เป็นเพื่อนที่คอยช่วยเหลือแลกเปลี่ยนอาหารการกินซึ่งกันและกันมากกว่าที่จะมาเป็นศัตรูความใกล้ชิดทำให้ทั้งสองคนเกิดความรักซึ่งกันและกันเรื่องราวของพวกเขาจะสนุกและเข้มข้นแค่ไหนเราไปรับชมกันเลยครับลมเย็นของยามค่ำคืนพัดผ่านแนวป่าเสียงจักจั่นร้องระงมมาวินนั่งพิงต้นไม้ใหญ่สายตาจับจ้องไปยังเส้นลวดหนามที่กั้นเขตแดนสองประเทศไว้เขาเป็นเพียงทหารหนุ่มผู้รับคำสั่งให้ยืนหยัดรักษาดินแดนแต่ในหัวใจกลับรู้สึกว่างเปล่าเสมอเสียงฝีเท้าหนักแน่นคุ้นหูดังใกล้เข้ามาหมอกดงทหารกัมพูชาที่เขาได้พบเจอบ่อยครั้งในพื้นที่นี้ชายร่างสูงใหญ่ผิวเข้มดุดันแต่สายตากลับอบอุ่นเกินกว่าจะเป็นศัตรูหมอกดงคืนนี้เงียบดีนะมาวินหมอกดงเอ่ยด้วยภาษาไทยสำเนียงติดปากเขาวางห่อผักป่ากับเนื้อย่างลมบนพื้นมาวินยิ้มบางๆก่อนจะหยิบห่อข้าวเหนียวร้อนที่เตรียมไว้ส่งให้ข้าวเหนียวร้อนๆกินด้วยกันดิจากวันแรกที่แลกเปลี่ยนเพียงอาหารเล็กๆน้อยๆกลายเป็นบทสนทนาที่นานขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นมิตรภาพที่ทั้งสองไม่เคยคาดคิดแต่ละคืนที่ได้เจอเหมือนเป็นคืนที่โลกสงครามด้านนอกหายไปเหลือเพียงเขากับอีกคนมาวินเผลอมองรอยยิ้มของหมอกดงนานเกินไปใจเต้นแรงอย่างที่ไม่ควรเกิดขึ้นกับศัตรูแต่ก็ไม่อาจห้ามได้ขณะที่หมอกดงเองก็มักแอบส่งสายตาลึกซึ้งเหมือนจะสื่อบางสิ่งเกินกว่าเพื่อนหมอกดงถ้าไม่มีเส้นลวดหนามนี่กูกับมึงคงได้เดินเคียงข้างกันอย่างอิสระนะมาวินนิ่งไปชั่วครู่ก่อนจะตอบเสียงเบาบางทีหัวใจของกูมันก็ไม่ได้ถูกเส้นแดนกั้นหรอกนะในความเงียบงันของค่ำคืนนั้นทั้งสองเพียงนั่งใกล้กันจนไหล่สัมผัสรู้สึกถึงความอบอุ่นที่ไม่ต้องมีคำพูดใดอธิบายทั้งสองรู้ดีว่าโลกภายนอกอาจไม่ยอมรับแต่ในโลกเล็กๆริมชายแดนแห่งนี้มิตรภาพได้แปลเปลี่ยนเป็นความรักที่ไม่มีใครพรากไปได้กลางป่าดงพงไพรเส้นแบ่งไทยกับกัมพูชาเสียงปืนแทนเสียงเพลงเสียงเหล็กกล้าแทนคำเอ่ยชีวิตชายแดนล้ำเค็ญต่างคนต่างทุกข์ยากนักแต่หัวใจผู้กลับรักมึงผ่านข้าวปลาแลกแบ่งกันกินแม้เราต่างแผ่นดินเช้าวันหนึ่งหมอกดงแอบส่งสัญญาณมือเรียกมาวินให้ตามเข้าไปในป่าลึกทั้งสองอ้างกับผู้บังคับบัญชาว่าออกตรวจพื้นที่แต่แท้จริงแล้วเป็นโอกาสที่จะได้อยู่ด้วยกันตามลำพังกลิ่นดินชื้นและเสียงนกป่าทำให้บรรยากาศเงียบสงบเกินกว่าจะคิดถึงความขัดแย้งมาวินก้มลงเก็บเห็ดที่โผล่ขึ้นตามโคนไม้ส่วนหมอกดงเดินถือมีดพร้าไว้คอยกันทางเขาเหลียวมามองมาวินเป็นระยะสายตานั้นเต็มไปด้วยความห่วงใยหมากดงระวังลื่นมาวินเอ็งไม่มองทางดีๆวะหมากดงเอื้อมมือมาจับแขนไว้แน่นเมื่ออีกฝ่ายก้าวพลาดเล็กน้อย
สัมผัสแรกนั้นทำเอาหัวใจของทั้งสองเต้นแรงกว่าทุกครั้ง มาวินเมื่อเก็บของป่าได้พอสมควร ทั้งคู่หยุดพักริมทำทานใส มาวินนั่งลงแล้วเงยหน้ามองท้องฟ้า แสงแดดลอดผ่านยอดไม้ เขายิ้มบางๆก่อนหันไปสบตาหมากดงที่กำลังนั่งใกล้เพียงคืบ ไม่มีคำพูดใดออกมาทั้งคู่ แต่ความเงียบกลับเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ชัดเจนยิ่งกว่าคำพูดใดๆ มึงมองกูขนาดนี้ กินกูเลยไหมไอ้หมากดง หมากดง ถ้ากูกินได้ กูกินมึงไปตั้งแต่เจอมึงครั้งแรกในค่ายฝั่งมึงแล้ว แต่กูก็แค่ได้แอบมองอยู่ไกลๆ แต่ตอนนี้มึงมาอยู่ต่อหน้ากู คงไม่ง่ายมั้งที่กูจะกิน หมากดงเอื้อมมือมาลูบแขนมาวินเบาๆ ก่อนจะดึงเข้ามากอดแน่น ร่างสูงใหญ่ทั้งสองแนบชิดจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นแรงประสานกัน มาวินเงยหน้าขึ้นเล็กน้อย มึง เอาจริงดิ ดวงตาสองคู่สบกันอย่างยาวนาน และในที่สุด ริมฝีปากของทั้งคู่ก็แตะกันอย่างแผ่วเบา เป็นจูบแรกที่ทั้งเขาและเขาไม่เคยลืม จูบที่ไม่ได้เกิดจากความหวามไหวชั่วครู่ แต่เต็มไปด้วยความจริงใจที่ก้าวข้ามเส้นพรมแดนใดๆ หมากดงกระซิบเบาๆใกล้หู จากนี้ไปไม่ว่าโลกจะมองกูกับมึงยังไง หัวใจกูจะอยู่กับมึงเสมอ มาวินยิ้มและพยักหน้าช้าๆ ก่อนจะกอดกลับแน่นราวกับไม่อยากปล่อยไป ดงพงไพร เส้นแบ่งไทยกับกัมพูชา เสียงปืนแทนเสียงเพลง เสียงเหล็กกล้าแทนคำเอ่ยชีวิตชายแดนล้ำเค็นต่างคนต่างทุกข์ยากนัก แต่หัวใจผู้กลับรักมึง ผ่านข้าวปลาแลกแบ่งกันกิน แม้เราต่างแผ่นดิน ต่างธงชาติคนละสี แต่หัวใจไม่มีเส้นขีดกั้นตรงพรมแดน สายลมเย็นพัดผ่านแนวป่าลึก เสียงน้ำไหลกระทบหินดังชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เมื่อมาวินและหมอกดงเดินมาถึงลำธารที่ซ่อนตัวอยู่กลางผืนป่า น้ำใสไหลเย็นราวกับสถานที่นี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อพวกเขาเท่านั้น ที่นี่เหมือนโลกอีกใบเลยนะ มาวินพูดพลางถอดเสื้อทหารออก เผยร่างกายกำยำที่ถูกฝึกมาอย่างหนัก หมอกดงหัวเราะเบาๆก่อนจะทำตาม ทั้งคู่กระโจนลงไปในสายน้ำเย็นสดชื่นเหมือนเด็กๆที่ไร้พันธนาการใดๆ เสียงหัวเราะสะท้อนก้องในป่าลึก ดวงตาสองคู่สบกันอย่างอ่อนโยน ความใกล้ชิดในสายน้ำทำให้หัวใจของทั้งคู่เต้นแรงกว่าที่เคยเป็นมา หมอกดงค่อยๆว่ายเข้ามาใกล้ ดึงมาวินเข้ามาในอ้อมกอด กลางสายน้ำมาวินไม่ขัดขืน ร่างทั้งสองแนบชิดจนแทบไม่เหลือช่องว่างใดๆ ความอบอุ่นในอ้อมกอดตัดกับความเย็นของสายน้ำจนกลายเป็นความรู้สึกที่ลึกซึ้งอย่างประหลาด ริมฝีปากทั้งสองแตะกันอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เพียงจูบอ่อนโยน แต่เต็มไปด้วยความโหยหาและความรักที่เก็บกดไว้นาน ทั้งคู่ปล่อยให้หัวใจนำทาง สื่อความรู้สึกแทนคำพูดที่ไม่อาจบอกใครได้ สายน้ำที่ไหลผ่านร่างทั้งสองเปรียบเสมือนพยานแห่งความรักที่ไม่ถูกกีดกันด้วยเส้นลวดหนามหรือพรมแดน ในค่ำวันนั้นมาวินและหมอกดงได้มอบหัวใจและกายให้กับพวกเขาอย่างเต็มเปี่ยมหลายต่อหลายครั้งท่ามกลางธรรมชาติที่อบกอดพวกเขาไว้เพียงลำพัง กลางป่าดงพงไพร เส้นแบ่งไทยกับกัมพูชา เสียงปืนแทนเสียงเพลง เสียงเหล็กกล้าแทนคำเอ่ยชีวิตชายแดนล้ำเค็นต่างคนต่างทุกข์ยากนัก แต่หัวใจผู้กลับรักมึง ผ่านข้าวปลาแลกแบ่งกันกิน แม้เราต่างแผ่นดิน ต่างธงชาติคนละ เสียงปืนใหญ่ที่เคยกึกก้องตามแนวพรมแดนเงียบลงในที่สุด เมื่อรัฐบาลทั้งสองประเทศประกาศยุติความตึงเครียด และเปิดทางสู่สันติภาพ ชายแดนที่เคยเต็มไปด้วยลวดหนามและด่านตรวจเข้มงวด ค่อยๆ คลายความแข็งกระด้างลง กลายเป็นเพียงเส้นแบ่งเขตบนแผนที่ มาวินยืนอยู่ริมป่า ในวันสุดท้าย
ก่อนจะถูกส่งตัวกลับกองร้อยของไทย เขาหันไปมองหมอกดงที่ยืนอยู่ตรงข้าม แววตาเข้มแข็งคู่นั้นสั่นไหวเล็กน้อย แต่ก็เต็มไปด้วยความอุ่นใจ มาวิน ในที่สุดกูกับมึงก็ไม่ต้องมองกันเป็นศัตรูอีกต่อไป มาวินเอ่ยเบาๆหมอกดงก้าวเข้ามาใกล้ ยื่นมือจับมือแน่นอย่างไม่สนใจสายตาของใคร ใช่ แต่กูกับมึงก็ต้องแยกกันไปตามหน้าที่ มาวินเม้มริมฝีปากก่อนจะยิ้มบางๆกูสัญญานะว่าไม่ว่ากี่ปี กูจะรอมึงมาอยู่ด้วยกันกับกู แต่มึงต้องเสียสละทางโน้นมาอยู่กับกูทางนี้ กูจะรอคำตอบนะหมอกดง กูสัญญา กูจะเคลียร์ทุกอย่างให้เรียบร้อย สักวันมึงต้องมารับกูแน่ ตอบเสียงหนักแน่น ไม่ว่าพรมแดนจะอยู่ที่ไหน หัวใจของกูก็ยังอยู่ที่เดิมกับมึง คล้ายยิ้มให้ความหวัง สองดวงตาจ้องมองต่างพูดภาษาหัวใจ ถึงโลกนี้ไม่เข้าใจ ถึงผู้คนไม่เคยยอมรับ แต่ความรักเรายิ่งใหญ่ ไม่มีวันได้ลบเลือนไป หลังสงครามยุติลง มาวินและหมอกดงต่างกลับไปปฏิบัติหน้าที่ในกองร้อยของตน แต่สิ่งที่เหลืออยู่ในใจไม่ใช่เพียงความทรงจำหากคือคำสัญญาที่ผูกพันกันไว้ ทั้งคู่ได้แลกเปลี่ยนโซเชียลมีเดียเพื่อติดต่อกัน แม้จะอยู่ต่างประเทศ แต่ข้อความสายโทรและรอยยิ้มผ่านหน้าจอก็กลายเป็นพลังใจที่ทำให้วันเวลาห่างไกลไม่น่าหวั่นเกรงอีกต่อไป ไม่นานนักหมอกดงได้ทบทวนและครุ่นคิดอยู่หลายวัน ก็ตัดสินใจครั้งสำคัญ เขาลาออกจากราชการทหารกัมพูชา และข้ามพรมแดนมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ประเทศไทย ดินแดนซึ่งมีมาวินรออยู่ ณ สนามบินสุวรรณภูมิ หมอกดงได้ข้ามประเทศมาอยู่ในประเทศไทยอย่างเต็มตัว เขามีความรู้สึกปลดปล่อยให้ชีวิตมีอิสระอีกครั้ง และทำตามหัวใจของตัวเอง เริ่มต้นชีวิตใหม่กับคนที่รักที่สุด หมอกดงมองไปรอบๆสถานที่นัดเจอกัน และไกลเห็นมาวินยืนอยู่ไม่ไกล มาวิน กูอยู่นี่ มึงจำกูไม่ได้เลยไอ้ห่า มาวินหัวเราะ และเดินเข้ามาหาหมอกดง ตัวโตเท่าควายทำไมกูจะมองไม่เห็นมึงวะ กูคิดถึงมึงมากเลย ตานายมั่ง ไม่กล้าเดินมาหามึงเลย กูกลัวมึงปล้ำกู มาวินเอ่ยพร้อมกับเข้าไปกอดหมอกดง ทั้งสองกอดกันสักพักก็ได้กลับคอนโด หมอกดงได้กระซิบข้างหูมาวินว่า คืนนี้มึงโดนกูกินทั้งตัวแน่ๆ มึงก็รู้อยู่ว่ากูคือเสือหิวใจกลางป่าลึก หมอกดงพูดพร้อมกับทำหน้าทะเลนในห้องคอนโดเล็กๆใจกลางกรุงเทพ ทั้งสองได้ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างเรียบง่าย แต่มากด้วยความสุข มาวินยังคงปฏิบัติหน้าที่ทหารตามปกติ ขณะที่หมอกดงเลือกเส้นทางใหม่ทำงานผ่านโลกออนไลน์ ใช้คอมพิวเตอร์เป็นเครื่องมือสร้างรายได้ ยามเช้ามาวินออกไปทำงาน ส่วนหมอกดงนั่งทำงานอยู่ที่โต๊ะข้างหน้าต่าง ยามค่ำเมื่อกลับมา ทั้งสองก็แบ่งปันมื้ออาหารง่ายๆ และเสียงหัวเราะเล็กๆ ภายในห้องสี่เหลี่ยม ที่กลายเป็นจักรวาลแห่งความรักของพวกเขา ไม่มีใครภายนอกรู้ความจริง แต่ในห้องเล็กนั้น ความรักของมาวินและหมอกดงกลับชัดเจนและอบอุ่นกว่าสิ่งใด และนั่นคือคำตอบสุดท้ายของหัวใจทั้งสอง ไม่ใช่สงคราม ไม่ใช่พรมแดน แต่คือความรักที่พวกเขาสร้างขึ้นและเลือกจะอยู่ด้วยกัน ตลอดไป กลางป่าดงพงไพร เส้นแบ่งไทยกับกัมพูชา เสียงปืนแทนเสียงเพลง เสียงเหล็กกล้าแทนคำเอ่ยชีวิตชายแดนล้ำเค็นต่างคนต่างทุกข์ยากนักแต่หัวใจผู้กลับรักมึงผ่านข้าวปลาแลกแบ่งกันกิน แม้เราต่างแผ่นดิน ต่างธงชาติคนละสีแต่หัวใจไม่มีเส้นขีดกั้นตรงพรมแดนความรักมันเกินห้ามใจ จะอยู่ไหนก็ไม่แคลนถ้า
หารไทยพบรักกับทหารกัมพูชา ปราบสิ้นฟ้าดินสลาย ยามราตรีแสงดาวคล้ายยิ้มให้ความหวัง สองดวงตาจ้องมองต่างพูดภาษาหัวใจ ถึงโลกนี้ไม่เข้าใจ ถึงผู้คนไม่เคยยอม